สวัสดีครับผมกะละมังวีทูเบอร์และวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเมาส์อันแน่กำลังคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปโฆษณาที่เด้งขึ้นมาใช่ไหมล่ะครับคุณคิดผิดแล้วล่ะคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมทำขึ้นมาด้วยใจไม่ได้มีผลกำไรหรือการค้าใดๆแอบแฝงสังเกตได้จากคลิปนี้นะครับไม่มีโฆษณาและไม่มีการปักตะกร้าแต่อย่างใดเนื่องจากว่าแนวผมยอดซับไม่ถึงเงื่อนไขที่จะสร้างรายได้นะครับเพราะงั้นการค้าใดๆเลยไม่มีสักนิดเดียวใสๆด้วยใจที่บริสุทธิ์เลยครับผมแล้วถ้าคุณสงสัยว่าไอ้เมาส์ตัวนี้เนี่ยมันดีขนาดไหนถึงขั้นที่ผมยอมทำคลิปอวยแล้วเราก็มาฟังผมไล่คาถากันดีกว่าครับเบื้องต้นนะครับผมจะพูดถึงรายละเอียดของเมาส์สักนิดนึงแต่ไม่ทั้งหมดนะครับเพราะที่เหลือไปอ่านกันเอาเองในร้านค้าได้เลยเนื่องจากว่าผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวสินค้าอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นผมจะพูดแต่สิ่งที่ผมอยากพูดในคลิปนี้เท่านั้นโอเคเรามาเริ่มกันนะครับคือตัวเมาส์เนี่ยนะครับก็คือ Solar Gaga นะครับโมเดลรุ่น SM802 เป็นคัสตอมเมาส์นะครับที่มีลักษณะโค้งเว้ารองรับฝ่ามือถ้าดูจากลักษณะโดยรวมแล้วน่าจะอยู่ในกลุ่มของ Economic Mouse นะครับเป็นประเภทปลามกิบปาล์มกิบคืออะไรใช่ไหมครับปาล์มกิบก็คือทรงเมาส์ที่ทำงานทั่วไปนั่นแหละครับมันไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับคุณเคยใช้เมาส์แบบไหนหรือเมาส์สำนักงานมันก็ลักษณะคล้ายๆกันแบบนั้นคือแค่พูดให้ดูเท่เฉยๆนะครับฟังก์ชันนะครับจะเหมือนกับพวกเมาส์เกมมิ่งทั่วไปนะครับจะรองรับหลายอย่างก็คืออย่างปรับ DPI ได้นะครับในตัวที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยมันเป็นรุ่นธรรมดาก็คือ DPI ตั้งแต่ 1,000 ถึง 10,000 แต่ผมเห็นของรุ่นโปรก็เขียนไว้นะครับก็คือตั้งแต่ 1,200 ถึง12,800 นะครับสามารถปรับแสงไฟจากเมาส์ได้มีโปรแกรมมาโครที่สามารถตั้งค่าได้นะครับจากหน้าเว็บเลยคือเพื่อนๆไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับแค่เปิดหน้าเว็บนะครับอย่างของ Google Chrome เนี่ยมันจะถามเลยว่ามันจะต้องลิงก์กับอุปกรณ์สักตัวหนึ่งเราก็เลือกที่เป็น USB ที่เป็นเมาส์ตัวนี้ที่เราเสียบไว้นะครับหน้าเว็บไซต์ก็จะลิงก์กับเมาส์เราพอดีแล้วก็สามารถตั้งค่าได้ทันทีนะครับแต่ว่าที่ดีคือที่แบบมันดีเลยนะครับสำหรับการให้ปุ่มมาต่างๆบนตัวเมาส์นะครับก็คือปุ่มนะครับไอตัวที่ปรับ DPI กับตัวปรับแสงเนี่ยจะอยู่ด้านบนของเมาส์นะครับถัดลงมาจาก Looking Mouse อันนี้สะดวกนะครับเวลาที่ต้องการปิดไฟนะครับหรือว่าปรับความเร็วเมาส์ทันทีเรื่องปิดไฟเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วผมไม่ชอบใช้เมาส์แฟชั่นนะครับเพราะฉะนั้นพวกแสงอะไรเนี่ยไม่ใช้ปิดอย่างเดียวคือถ้ามันเปิดก็ปิดเลยแล้วก็ปิดง่ายด้วยนะครับไม่แสบตาส่วนด้านล่างของเมาส์นะครับจะเป็นการเลือกวิธีการเชื่อมต่อนะครับก็จะมีตัว Wireless 2.4G นะครับเป็น Bluetooth 5.1 Bluetooth 5.2 นะครับคือแต่ถ้าใช้แบบอยากใช้แบบใช้สายก็มีเหมือนกันก็เอา USB-C เสียบได้เลยนะครับเป็นการคอนโทรลแบบสายเหมือนใช้เมาส์สายตามปกตินะครับซึ่งผมก็ใช้สายเป็นหลักเนี่ยแหละครับผมไม่ชอบใช้ที่เป็นไร้สายอยู่แล้วเพราะมันชอบมีปัญหาหน่วงแบตหมดต่างๆนานาก็ว่าไปนะครับในส่วนของไร้สายนั้นนะครับคือผมถูๆไปเนี่ยไม่รู้สึกว่าใช้ไปนานสักเท่าไหร่นะครับก็รู้สึกเหมือนก็มีอาการแบตมันหมดนะครับมันก็คือจะมีอาการดีเลย์แสดงให้เห็นอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยแหละครับและในส่วนของบลูทูธเนี่ยสำหรับการเชื่อมต่อในเครื่องแล้วเนี่ยคือตัวเครื่องผมอาจจะลวนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับคือไม่ได้ลองกับเครื่องอื่นก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้บลูทูธอยู่ใช่ไหมครับแล้วเราก็สลับมาใช้เสียบสายเนี่ยมันจะตีกันนะครับมันเด้งไปเด้งมาซึ่งผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นปัญหาที่เครื่องผมหรือเป็นที่เมาส์แต่อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเผื่อทุกคนเจอนะครับจะได้ไม่ผิดหวังแบบใครที่จะซื้อมาเพื่อใช้กับบลูทูธเนี่ยก็ลองพิจารณาดูเยอะๆหน่อยแต่จะใช้กับตัวไวเลสนะครับเป็นตัวรับเนี่ยเสียบที่ USB ที่เครื่องอันนั้นได้ไม่มีปัญหานะครับสลับโหมดได้ปกติเลยทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยมันไม่ต่างจากเมาส์ทั่วๆไปใช่ไหมครับซึ่งที่ผมป่วยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ผมพูดมาเลยสักอย่างเว้ยในตอนนี้ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบก็เมาส์ทั่วไปก็ทำได้ครับเพราะผมไม่ได้สนใจอะไรมากมายคือถ้าอยากได้เมาส์แบบที่ผมพูดไปเนี่ยซื้อตัวไหนก็ได้นะครับงั้นผมจะเล่าอะไรให้ฟังสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับคือผมนะครับอยู่กับคอมมากซะจนแทบจะเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับคือใช้งานมันหนักมากสิ่งที่ผมประสบปัญหาเลยก็คือผมต้องซื้อเมาส์และคีย์บอร์ดใหม่เวลาที่มันเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นแบบเมาส์ดับเบิลแดกแล้วหลุดคลิกติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับซึ่งถ้ามันมีอาการนิดนึงเนี่ยผมก็รวบๆนะครับยัดใส่กล่องแล้วก็เอาไปเคลมที่ร้าน นอกจากจะต้องมีเวลาไปเค
เคลมที่ร้านแล้วเนี่ยเรายังต้องมีเวลาไปรับของด้วยนะครับเมื่อมันส่งกลับมาแล้วทั้งที่ปัญหามันเล็กน้อยมากๆนะครับก็แค่คลิกไม่ติดเองนะครับผมก็เคยแกะมาซ่อมนะครับคือมันก็ลำบากตรงที่สวิตช์คลิกเนี่ยมันติดมากับแผงเลยคือเราจะต้องมีหัวแล้งตะกั่วน้ำยานะครับเพื่อใช้ในการซ่อมแซมอีกอันนี้ผมพูดเป็นประสบการณ์จริงนะครับคือผมใช้งาน Logitech Combo นะครับไอตระกูล MK 200กล่องตั้งแต่ราคา200 300จนตอนนี้จะ500แล้วนะครับไอที่มันได้มาทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดนั่นแหละครับแน่นอนว่าของเขามันก็ดีแหละครับคือมันเสียเล็กๆน้อยๆก็เคลมได้ถูกไหมครับแต่ช่วงระยะเวลาที่เคลมอะครับมันไม่มีของไปใช้เราก็ต้องซื้อใหม่ทันทีนะครับซึ่งตอนนี้ที่บ้านผมจะมีกล่องของ Logitech เนี่ยวนกันอยู่นะครับประมาณ3กล่องนะครับด้วยความที่ผมเองเนี่ยก็ใช้โน้ตบุ๊กด้วยพกออกไปใช้งานข้างนอกนะครับก็จะมีพกติดกระเป๋าไป1ชุดนะครับห้องคอมผมมีคอม2ชุดก็จะเป็นวางไว้ตัวละชุดนะครับแต่ตัวที่ใช้บ่อยเนี่ยถ้าเกิดมันพังขึ้นมาเราก็สลับเอาตัวอื่นที่ไม่ค่อยได้ใช้มาวางก็ได้นะครับแล้วก็เอาตัวที่พังไปเคลมจนมันลูปมาอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะผมเริ่มจะคิดได้ว่าหรือเมาส์ที่เราใช้เนี่ยมันถูกไปหรือเปล่านะครับก็เลยลองไปซื้อไอ้เจ้า BenQ Zowie FK2 นะครับมาใช้ดูสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่ต่างกันนะครับคือยังไงซะสวิตช์เนี่ยครับมันก็เป็นสิ่งที่สามารถเสียได้นะครับไม่ว่าคุณจะซื้อเมาส์ตัวที่แพงหรือตัวที่ถูกนะครับอายุการใช้งานแทบไม่ได้ต่างกันเลยสำหรับผมแล้วครับคือมันเสียง่ายกว่าสายขาดในด้วยซ้ำนะครับผมมันเจออาการดับเบิลคลิกนะครับหรือแดกค้างไว้แล้วมันหลุดมือก่อนที่จะเจอสายขาดในด้วยนะครับและตรงนี้นะครับที่ทำให้ผมเริ่มมองหาคัสตอมเมาส์นะครับเพื่อเอามาใช้สำหรับ Hot Swap ได้มันเริ่มมาจากตัวคีย์บอร์ดนะครับคือผมเห็นคีย์บอร์ด Hot Swap ใช่ไหมไอคีย์บอร์ด Logitech ก็พอกันนะไอปุ่มชิปชอบเด้งซ้ายเด้งขวาสเปซบาร์กดลงบ้างไม่ลงบ้างเริ่มฝืดๆนะครับเพราะว่าตัวเหล็กบาร์ที่มันดามเริ่มมีปัญหานะครับกดลงบ้างไม่ลงบ้างก็เลยไปลองซื้อคีย์บอร์ดแต่คีย์บอร์ดผมไม่อวยนะครับเพราะว่าคีย์บอร์ดมันแพงหาตัวถูกไม่ได้เลยนะครับก็อันนี้เรามาดูในส่วนของเมาส์ต่อกันละกันนะครับก็คือตัวเมาส์เนี่ยที่มันคัสตอมได้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับทีเนี้ยคือคำว่าคัสตอมเมาส์ได้เนี่ยมันก็คงจะมีลักษณะคล้ายๆคีย์บอร์ดนะครับก็คือจะมีเบสนะครับมีสวิตช์แล้วก็มีคีย์แคปใช่ไหมฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำก่อนกันละกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่งงนะครับเวลาผมพูดถึงข้อมูลเมาส์หลังจากนี้ไปนะครับอันนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า button shell นะครับมันจะอยู่บนสุดเป็นกระดองที่เอาไว้เวลานิ้วเรากดคลิกแล้วก็จะส่งต่อไปที่สวิตช์นะครับส่วนตัวสวิตช์นะครับอันนี้คือตัวสวิตช์ที่จะอยู่ใต้เมาส์ที่จะตัวรับเป็นตัวรับการคลิกของเรานะครับใต้เมาส์นะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าซ็อกเก็ตซึ่งถ้าเป็นเมาส์ตัวถูกๆเขาไม่ได้ออกแบบซ็อกเก็ตมาเขาก็จะบักกีนะครับติดอยู่กับแผงวงจรเลยซึ่งตัวเนี้ยเวลาเราจะซ่อมเราต้องบักกีออกต้องเอาตะกั่วออกนะครับถึงจะดึงออกได้อันนี้จะยุ่งยากแต่บางตัวก็อาจจะมีซ็อกเก็ตมาให้ก็จะง่ายขึ้นเล็กน้อยนะครับครับเรามาดูนะครับอย่างตัวแรกนะครับเมาส์ Roll Free Touch นะครับมันเปลี่ยนได้แค่ keycap แต่ว้าวเมาส์มันใช้ keycap ได้เว้ยสวิตช์พังก็คงไม่สนุกเท่าไหร่นะครับแต่ราคามันก็อยู่ที่ต้อง 2,490 แบบ 2,490 เด้อเฮ้ยมึงเปลี่ยน keycap ได้อะแต่มึงเปลี่ยนสวิตช์ไม่ได้อะครับก็เราไปดูก็แล้วกันนะครับอันนี้ผมแนะนำไว้มันก็น่ารักดีนะครับแต่ว่าผมไม่ซื้อผมเน้นการใช้งานเป็นหลักนะครับต่อมานะครับก็เป็นเมาส์ของแลมสุนะครับแลมสุรุ่นทาจิเนี่ยตัวนี้นะครับโอ้แบบว้าวมันเป็นฮอตสวัปที่แท้จริงเลยนะครับดูสิครับมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งได้รีวิวนะครับในการพยายามที่จะเปลี่ยนสวิตช์ให้กับเมาส์ตัวนี้ด้วยนานจังขอข้ามนิดนึงกันแล้วกันนะครับคือมันต้องแกะมาเยอะขนาดนี้เลยงั้นเหรอเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนได้ราคาเท่าไหร่นะฮอตสวัป5,000เลยมันก็แพงไปนะแต่เปลี่ยนได้มันก็สะดวกนะครับแต่ว่าการแกะมันก็ยุ่งยากราคามันก็แพงแล้วมันไม่ใช่ราคาที่ควักตังค์จ่ายได้นะครับงั้นเรามาดูอันต่อไปดีกว่านะครับเอาปล่อยไปครับตัว 5,000 มันเกินไปนิดนึงนะครับและอันนี้นะครับคือเมาส์ที่ผมเล็งไว้ว่าจะซื้อในตอนแรกต้องเรียกว่านี่แหละใช่เลยนะครับเป็นเมาส์ที่สามารถถอดซ็อกเก็ตได้จากด้านล่างของเมาส์นะครับแล้วตัวสวิตช์เนี่ยเราก็สามารถใส่คืนเข้าไปในซ็อกเก็ตที่เราถอดมาได้แล้วเราก็เอาซ็อกเก็ตเสียบเข้าไปคืนที่ด้านใต้ตัวเมาส์ได้เลยนะครับแบบโอ้โหมันง่ายมากแค่ดึงออกใช่ไหมถอดของเก่าออกเอาสวิตช์ใหม่ใส่ไปแล้วก็เอาตัวซ็อกเก็ตเสียบคืนไปดูดีมากๆเลยนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับมันสามารถถอดแบตในเมาส์ได้ด้วยเพื่อราคานะครับอยู่ที่ 3,190 บาทนั่นแหละครับ
คือเหตุผลที่ทำให้ผมยังไม่ซื้อในตอนแรกนะครับคือผมมองตัวนี้ไว้นานแล้วนะครับจนปัจจุบันนะครับสินค้าหมดครับ นานขนาดไหนคือโลก้าเขาไม่ได้ผลิตมาเพิ่มแล้วนะครับผมไปดูในหน้าเว็บไซต์เขามีแต่เมาส์ตัวปกตินะครับไม่มีเมาส์ที่เป็นตัว Hot Swap แล้วนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้ผมตบมือนะครับให้เลยนะครับสำหรับการที่มีสมาธิฟังมาจนถึงตอนนี้ได้แม้ว่านี่อาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่าสนใจก็ตามนะครับและในตอนนี้นะครับผมจะพูดถึงเมาส์ที่ผมอวยในตอนนี้เลยก็คือ Solar Gaga ออกเสียงนี้บอกอ่ะ อ่านผิดเนี่ยอายเลยนะคือไม่ได้ถามนะครับว่าผู้ผลิตเขาออกเสียงว่าอะไรเราไปซื้อจากเขามานะครับเราก็เห็นเป็นเขียนตัวอักษรแค่นี้ก็อ่านแค่นี้นะครับโดยรวมแล้วนะครับผมได้ลองซื้อตัวนี้มาใช้โดยบังเอิญนะครับไม่ครับมันไม่ใช่ความบังเอิญครับแต่มันเป็นของถูกมันถูกยังไงล่ะก็เลยซื้อมานะครับแล้วก็มีสิ่งที่ผมต้องการอยู่ในนั้นด้วยก็คือการ Hot Swap ได้นะครับโดยที่ตัวของ SM802 เนี่ยครับถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนสวิตช์นะครับก็แค่เปิดฝาหลังนะครับแกะ Button Shell นะครับแล้วก็จะพบกับซ็อกเก็ตที่สามารถสลับสับเปลี่ยนได้เองเลยไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆนะครับคือแบบง่ายเร็วจนไม่รู้จะอธิบายอะไรต่อแล้วครับมันจบลงแค่นี้แหละครับมันก็มันสั้นนะครับมันของมันใช้ง่ายอะครับแล้วมันก็ไม่ได้ราคาแพงเราก็สามารถเข้าถึงได้นะครับทีนี้นะครับในส่วนของตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่าถูกเนี่ยมันถูกขนาดไหนถึงขั้นที่ผมยอมซื้อแล้วทำคลิปอวยแล้วก็จากเมาส์ตัวก่อนๆที่ผมพูดว่าราคาถูกที่สุดตอนนั้นที่เท่าไหร่นะที่ผมพูดย้อนกลับไปนิดนึง 2,490 ใช่ไหมฮะและเมาส์ตัวนี้นะครับก็จะถูกกว่านั้นอีก 2,000 ไม่ครับไม่ใช่ครับ 1,500 ไหมก็ไม่อีกครับในท้ายที่สุดแล้วนะครับเมาส์ตัวนี้นะครับผมก็ซื้อมาในราคา373 บาทนี่ขนาดมีค่าส่งอีก38 บาทนะเนี่ยก็นั่นแหละครับถ้ามันจะราคาเหลือพอๆกับเมาส์ทั่วไปในตลาดแล้วก็ผมซื้อครับ